处落脚，不顾浮生跌倒，不惧众生险要，展翅飞高，只为心中正道，光明笼罩，誓要冲云霄。信念化成一束光，誓言斩断那道伤，挥剑黎明破晓前，幻变伫立千机前，咆哮时光捉牵，永驻遥远不灭，这不堪的一切去打破这罪孽，冲破轮回，咆哮时光捉牵，永驻遥远不灭，去照亮这暗夜，斩寒风的凛冽，冲破幻灭的世界。ตอนที่27อาลี่ทำอะไรอยู่ ตำรา3 อักษรฟังโจให้เขียนเหรอ ถูกต้องแล้วล่ะ เจ้าควรต้องเรียนรู้สิ่งนี้ ทำไมเขียนอักษรนี้ล่ะ ฟางโจบอกว่าต้องเขียนชื่อ เขาให้เขียนชื่อเจ้าเองต่างหาก เจ้าโง่ มาเอาผู้กันมาให้ข้า ถัง ลี่ ฉือ แต่มีแค่2 ชื่อ จะลำเอียงไปนะ ต้องเพิ่มชื่ออีกคนด้วย เชฟฟูมาเราเข้า ยื่นมือมาอ๋อ เดินทางพันลี้ตามหาหมอเทวดา กลับต้องมาลงเอยเช่นนี้ ทำไม ลองเอาคัมภีร์คืนชีพอีกครึ่งจากข้าไม่ได้ ก็ร้อนใจแล้วเหรอ เสียดายจริง ดันมาเจอข้าเสียก่อน เจอข้าแล้ว เจ้าก็ไปไหนไม่ได้ ที่นี่มีเขตอาคม พลังของพวกเราต่างใช้ได้ไม่ถึง3 ส่วน เมื่อครู่เป็นเพราะเจ้าตกลงมาในเขตอาคมนี้ด้วยแผลแดงพลิ้วไหวจึงหลุดออกจากตัวเจ้า ตอนนี้เจ้าฆ่าข้าไม่ได้ ต้องยืนฟังข้าพูดเท่านั้น ฟังเจ้าพูดเหลวไหลนั่นเหรอ เหลวไหลเจ้าก็ต้องฟัง หากไม่ใช่เพราะเจ้าข้าไม่มีทางตกลงมาด้วย เจ้ากำลังบอกว่าข้าทำร้ายเจ้างั้นเหรอ หลิวเยียน เจ้าคิดจริงๆแล้วว่า มิตรภาพ7 ปีของเราเป็นสิ่งที่ข้าเสแสร้งสร้างมันขึ้นมาทุกวัน สำหรับคนอื่นอาจสร้างได้ยากเย็น แต่สำหรับเจ้าถังลี่ฉือ หาใช่สิ่งที่ทำไม่ได้ ถ้าตัวข้าตอนนี้อาจทำได้ แต่ทางลี่ฉือในอดีตไม่มีทางทำได้ ถ
ที่นี่ปราณรุนแรงต่อเนื่องใต้หุบเหวลึกต้องมีตาพายุอยู่ ใช้พลังคนคนเดียว เจ้ากับข้าอย่าหวังว่าจะออกไปได้ ดังนั้น จะเล่นลูกไม้อะไรอีก ข้าจะเข้าไปในตาพายุ ใช้คลื่นเสียงคลุยอุดเอาไว้ ยับยั้งกระแสปราณชั่วคราว ถ้าโชคดีแล้วก็ แรงดูดนี้ก็จะหยุดลง เจ้าก็จะขึ้นไปได้ คิดว่าจะได้ผลเหรอ ไม่รู้ แต่ทำได้แค่ลองดู ตาพายุอุดได้ชั่วขณะ ถึงตอนนั้นต้องลงมือรวดเร็ว แพรแดงผืนนี้เมื่อใช้พลังภายในอย่างมากยืดยาวได้50 จั่งหลังจากข้าอุดตาพายุก็จะสั่นผ้าแพร ถึงตอนนั้นให้เจ้าใช้แรงเท่ากัน สั่นผ้าแพรอีกด้านหนึ่งประสานพลังกัน สั่นสะเทือนก้นผา บวกกับใช้แรงสะท้อนเสียงสังหารให้ร่างกายหลุดพ้น และดึงข้าออกไปด้วย ต้องให้ข้าพูดซ้ำอีกครั้งไหมว่าเจ้ากำลังพูดอะไรอยู่ ไม่ต้อง ตัวข้ามีบาดแผล ใช้เสียงสังหารได้เพียงครั้งเดียว เจ้าต้องคว้าจังหวะให้ดี เดี๋ยวก่อน หาเจอแล้ว ระบำมังกรขาวไทเจนเสียงคลุยอ่อนแรงเขาบาดเจ็บเพียงนี้เชียวเหรอ อาเยียนหอโจตี้มีเพลงบรรเลงร่วมกัน ที่ทำให้พลังของทั้งสองฝ่าย เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวได้ช่วงเวลาหนึ่ง ความเชื่อใจ เพียงแค่เชื่อใจกัน ก็จะทำให้พลังเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว บทเพลงนั้นชื่อว่า นาทีใสทะเลสงบ ล่าร่มเย็น ใต้ล่าร่มเย็น หอโจตี้ ถังลี่เฉอ
เฉอทันลี่เฉอน ายท่าน ข้าไม่มีเวลาเล่นกับเจ้าไปให้พ้น ถังลี่ฉือล่ะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ไหน ใช่แล้ว หอโจตี้ แคว้นกูโม่เป็นแค่เมืองเล็กๆ เพื่อหยุดยั้งโรคระบาดฮ่องเต้รวบรวมศพแล้วเผาวอดทั้งเมืองภายในคืนเดียว แคว้นกูโม่ดูเหมือนว่าที่นี่คือซากปรักหักพังของแคว้นกูโม่แต่เหตุใดภาพฝาผนัง ถึงเหมือนของแดนเทียนเหริน50 กว่าปีก่อนข้าทะลวงมิติออกจากแดนเทียนเหรินแต่ถูกอสูรถัวหลงที่อยู่ตรงรอยต่อมิติโจมตีจนบาดเจ็บสาหัสด้วยความรีบร้อนจึงร่อนลงแคว้นกูโม่ในแดนเซินโจวซึ่งก็คือที่นี่ข้าได้พบองค์หญิงของแคว้นนี้ ใครอยู่ตรงนั้นทำไมมานอนอยู่บนแท่นบูชา ท่านเป็นใครกัน ได้ยินหรือไม่ ท่านไม่ทำอะไรมา บาดเจ็บไปทั้งตัวเลยฮะบาดแผลท่านฟื้นตัวได้เองอย่างนั้นเหรอ ท่านเป็นเทพเซียนจากสวรรค์เหรอ ข้าเพิ่งเคยเห็นเทพเซียนเป็นครั้งแรก เหมือนที่เล่าขานในตำนานทุกประการ ท่านชื่ออะไร ข้าชื่อเย่หมอ เย่หมอ เจ้าแคว้นกูโม่คิดว่าการปรากฏตัวของข้าแสดงถึงเทพมาคุ้มครองเขาอ้อนวอนอย่างมากให้ข้าอยู่ต่อ องค์หญิงซียาอยู่เคียงข้างข้าเสมอเล่าเรื่องมากมายของดินแดนเซินโจวให้ข้าฟัง นี่คือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด สุขจนเกือบลืมไปว่าข้ามาที่นี่ทำไม นี่คืออาวุธเทพที่แคว้นกูโม่สืบทอดกันมา ว่ากันว่าตกมาจากสวรรค์เช่นกัน ข้ามอบให้ท่านเป็นของแทนใจ แต่ความสุขไม่ยาวนานแคว้นกูโม่เกิดโรคระบาดที่ไม่เคยเกิดใน100 ปี ประชาชนล้มตายนับไม่ถ้วน ขอเทพแห่งแคว้นช่วยราษฎรด้วย ข้าจะกำจัดโรคระบาดได้อย่างไร ท่านเทพแห่งแคว้นบรรพบุรุษของเราเน่ะสร้างแท่นบูชาไว้ที่นี่ เพราะว่าที่แห่งนี้เชื่อมต่อเส้นพลังทั่วแผ่นดิน มีคำทำนายว่าเมื่อสร้างแท่นบูชาเสร็จจะมีเทพเซียนเหาะลงมา ถ้าหากแคว้นมีภัยเขาจะช่วยเปิดกล่องล้อสวรรค์ดูดซับไอร้ายที่ซ่อนอยู่ในเส้นพลังทั่วแผ่นดิน เปิดกงล้อสวรรค์ ผ่านแท่นบูชานี้ชักนำพลังจากเส้นพลังแผ่นดิน ให้ผ่านร่างกายที่เยียวยาเองได้ของท่านชำระล้างไอร้าย ตอนนั้นข้าสงสัยว่าเจ้าแคว้นรู้เรื่องวิชาลับของแดนเทียนเหรินด้วยเหรอแต่ข้ามุ่งหวังอยู่กับการช่วยผู้คนจึงไม่ได้คิดมาก ภายหลังข้าถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการ
แท้จริงแล้วเป็นอย่างอื่น เขาบุกรุกเข้ามาในจิตสำนึกของข้า บันทึกในคัมภีร์ลับเขียนไว้ไม่ผิด เปิดกองล้อสวรรค์ทำให้เส้นพลังสั่นสะเทือน สามารถสลับจิตสำนึกของผู้ร่ายวิชา เพื่อให้ได้ร่างเทียนเหรินบรรลุเป็นเทพแดนเทียนเหรินชิงโอกาสผู้อื่นไปเท่าใดแล้วพยานจากแขวงกูมู่ขึ้นไปเป็นเทพวันนี้เป็นเพียงการหมุนเวียนของวัฏกรรม ยามนี้มีโรคระบาดอยู่ ท่านทำเช่นนี้แล้วราษฎรพวกนั้นล่ะ ท่านมันอ่อนต่อโลกเกินไป โรคระบาดเป็นเรื่องหลอกลวง ทุกคนกำลังหลอกท่านอยู่ หลุดจากการควบคุมแล้ว พลังที่หลงเหลืออยู่ในกำไล ช่วยให้เส้นพลังของข้าคงที่ใส่หัวออกไปเฮ้ยโอ้โห เทพแห่งแคว้นสังหารเจ้าแคว้นแล้วรีบจับเขาไว้จับเขาไว้แผนทะยานขึ้นเป็นเทพของเราล้มเหลวแล้วเขาขัดขวางไม่ให้เราขึ้นมาเป็นเทพทำให้เราเป็นเทพไม่ได้แล้ว มีเพียงต้องเขาก็ถึงแก้แค้นมาไม่ได้จับเขา ไฟโหมไหม้อยู่3 วัน 3 คืน ร่างกายข้าเปื่อยเน่าแล้วก็ฟื้น ตอนนั้นข้าเข้าใจแล้วว่า สถานที่นอกแดนเทียนเหรินเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ไร้ค่าต่ำต้อยและโง่เขลาพวกเขาไม่สมควรมีตัวตนอยู่ได้ซ้ำมีเพียงเข็นฆ่าเท่านั้น ถึงจะชำระล้างพวกเขาได้หมดจด นี่คือความเมตตา เย่หมอ เย่หมอ เข้ามาช้าไป ทำเป็นเสแสร้ง เจ้าก็เหมือนกับพ่อของเจ้า ต่างใช้ประโยชน์จากข้า ไม่ใช่เช่นนั้น ขอโทษ ข้าไม่รู้จริงๆ ว่านี่คือแผนการของเสด็จพ่อ พวกเจ้าต้องการให้ข้าเปิดกรงล้อสวรรค์เพื่อชำระล้างเส้นพลังแผ่นดิน ดีเลยข้ารู้แล้วว่าคนทำอย่างไร สิ่งที่ต้องชำระล้างหาใช่โรคระบาด แต่เป็นบาปกรรมของพวกเขา ฟ้าบรรจบดวงดาวเรียงราย ดินบรรจบหยินหยางกลมกลืน ต่อไปนี้ข้าชื่อว่า อี้เชวยอินหยาง องค์เหนือหัวแห่งเทียนเหรินท่านเห็นชัดเจนแล้วหรือไม่ สักวันหนึ่ง ท่านก็ต้องตัดสินใจเลือก เช่นเดียวกับข้าในตอนนั้น สิ่งเหล่านี้เขาจงใจทิ้งไว้ให้ข้าเห็น แต่เขารู้ได้ยังไงว่าข้าจะมาแดนเซินโจวและยังรู้ได้ว่าตัวตนข้าคือใคร หรือว่าอี้เฉวยอินหยางยังไม่ตาย เขามองดูข้ามาตลอด ไม่นึกว่าเจ้าเด็กนี่ จะนำเหล็กแสงอรุณกลับมาได้จริง ได้ยากลับมาแล้ว แต่คนป่วยกลับหายไปจิ้งจอกถังไปไหนของเขาเนอะช่างเถอะข้าจะไปตามหาเอง ๆอ่ะคุณชายถัง ชื่ออิน เมื่อไหร่จะรู้จักมีความอดทนบ้าง ก็ข้าเป็นห่วงเจ้านี่ ก็ไม่เป็นไร ผู้อาวุโส ขอเชิญคุยส่วนตัวหน่อย ขอถามผู้อาวุโส
มีความสัมพันธ์ใดกับอี้เฉวยอินหยางข้าเห็นเศษเสี้ยวความทรงจำของอี้เฉวยอินหยางในรอยแยกมิติที่เขากระจกทิพย์ท่านเคยพบอี้เฉวยอินหยางเหรอ ข้าเป็นนางกำนันใกล้ชิดองค์หญิงซียา ข้าขอเดาเองนะ ก่อนนี้ผู้อาวุโสเอาแต่ปิดบัง ตอนนี้ไม่คิดปิดบังแล้วเหรอ แดนเทียนเหรินคือที่ใดกัน ข้าไม่เคยได้ยิน เพราะว่าเดิมที ท่านคิดจะขังข้าไว้ในรอยแยกมิติที่เขากระจกทิพย์แต่ไม่คิดว่าข้าจะกลับมาได้ เจ้าฉลาดและไหวพริบดีมาก เจ้าไม่เพียงรอดกลับมา ยังได้เหล็กแสงอรุณมาอยู่ในมือแล้วด้วย เช่นนั้นถ้าเริ่มรักษาข้าได้แล้วนะ ข้าไม่ได้คิดจะช่วยเจ้า ข้าพูดเพียงว่านี่เป็นส่วนประกอบในยาของเจ้า ไม่เคยบอกว่าจะช่วย ข้าเห็นกับตาตนเอง ความเมตตาครั้งนั้นขององค์หญิงทำให้อี้เฉวยอินหยางสร้างความหายนะ เจ้ากับเขาสายเลือดเดียวกัน ถึงตอนนี้เจ้าจะมีจิตใจมุ่งสู่ความดี แต่ยากจะรับประกันว่าสักวันจะไม่ถูกจิตมารครอบงำเป็นอี้เฉวยอินหยางคนที่สองเขาไม่ยอมให้เกิดขึ้นแน่ๆยิ่งกว่านั้น เจ้าจะช่วยผู้อื่นหรือว่าตัวเอง ก็ยังลังเลอยู่ ไม่ใช่เหรอ ไม่นึกเลยว่า โลกนี้จะเหลวไหลถึงขั้นการรักษาชีวิตตนเองก็กลายเป็นเรื่องผิด ท่านคือหมอเทวดา เห็นชีวิตดิ้นรนระหว่างความเป็นตายมามากข้าเข้าใจว่า เอาชีวิตรอดเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ หรือจะบอกว่า ทุกคนต่างมีสิทธิ์มีชีวิตอยู่ มีเพียงถังลี่ชือที่ไม่คู่ควร ไม่ใช่แค่ท่านคนเดียว แม้แต่ข้าก็เคยถามตัวเองว่าคู่ควรมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่เมื่อเห็นเศษเสี้ยวความทรงจำเหล่านั้นข้าจึงรู้ว่าข้าเข้าใจผิดไปมากเพียงใดข้าควรมีชีวิตอยู่ต่อไป หรือแม้แต่ เย่หมอในตอนนั้น ก็ควรมีชีวิตอยู่เช่นกัน อี้เฉวยอินหยางเรียกเพลิงสวรรค์มาทำลายล้างแคว้นกูโม่แต่เจ้าเห็นใจเขางั้นเหรอ ข้าเพียงรู้สึกว่าข้าโชคดีกว่าเย่หมอ เย่หมอพอลงมาแคว้นกูโม่โลกนี้จึงมีอี้เฉวยอินหยางเพิ่มอีกคนข้าโชคดีที่ฟางโจแกไปหอโจตี้ดังนั้นจนบัดนี้จึงยังเป็นถังลี่ฉืออยู่ เจ้าแค่จะบอกว่าเจ้าไม่เหมือนเขา แต่พวกเขาไม่สมควรตายงั้นเหรอพวกเขาเองที่สร้างอี้เฉวยอินหยางขึ้นมาท่านกลับมีจิตเมตตาให้แล้วฟางโจเล่า เจ้าหมายความว่ายังไง ผู้อาวุโสถึงท่านยังคิดว่าถังลี่ฉือสมควรตายแต่ผลึกใจของฟางโจตอนนี้อยู่ในท้องของข้าหากท่านสังหารข้าเท่ากับสังหารผู้มีคุณธรรมของใต้ล่าสายฉินเจ็ดเสียงฟางโจ อีก3 วันมารับยา จอมยุทธหญิงจงเชิญ
คือ ผ้าอ้อมเมื่อครั้งทรงพะเยาว์ฮองเฮาเก็บไว้ตลอด เพื่อบรรเทาความคิดถึง ทรงคิดถึงพระธิดามาก เสด็จมาถึงแล้ว ท่านเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเถิด พี่นางกำนัน เครื่องประดับเหล่านี้ เอาไว้ให้ข้าแต่งหน้าทำผมเหรอ ท่านเป็นผู้มีเกียรติสูงสุด ใช้ของเหล่านี้กับท่านยังไม่ถือว่าคู่ควรเลย บ่าวจะหวีผมให้ ฮะ ถวายบังคมฮองเฮา ลูกแม่ ลูกแม่ ถวายบังคมฮองเฮา ลูกแม่ แม่ตามหาเจ้าจนพบแล้ว แม่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน ลูกแม่ เจ้าลำบากมามากแล้ว เสด็จพ่อเสด็จแม่ขอโทษเจ้า ไม่ต้องห่วงนะ ต่อไปนี้แม่ จะใช้ทุกสิ่งที่มีปกป้องเจ้าและรักเจ้า สิ่งที่เจ้าต้องการ แม่จะให้เจ้าทั้งหมด เสด็จแม่ ลูกแม่ เด็กดีของแม่ ยาเสร็จแล้ว มีทั้งหมด3 เม็ด เม็ดหนึ่งจะช่วยต่อชีวิตให้ได้1 ครั้ง หลังการใช้ยาจะฟื้นฟูพลังฝีมือให้เป็นปกติ เส้นผมกลับเป็นสีดำ แต่มีแค่3 เม็ด ใช้หมดแล้ว เทพเซียนต้าหลัวก็ช่วยไม่ได้ ผู้แท้ถังทราบแล้ว ข้ายังมีอีกเงื่อนไข ผู้อาวุโสเชิญพูดมา ข้าจะกลับสมาคมกระบี่จงหยวนกับเจ้า คนไข้ของข้าต้องคอยดูแล ได้ดังปรารถนา สมาคมกระบี่จงหยวน ยินดีต้อนรับท่าน ข้ากลับมาแล้ว รีบมาแล้ว ต้อนรับผู้อาวุโสอย่างข้า เอ๊ะ เงียบเชียว เงียบฉี่เลยด้วย เงียบฉี่ไม่มีใครอยู่เลย เอ๊ะนี่โอ้ยหายไปไหนกันหมดเนี่ย อยู่ไหนกัน
ผู้อาวุโสทางนี้ มาแล้วอ๋อ ประมุขเศร้า คุณชายถังพาท่านหมอเทวดากลับมาแล้ว ท่านก็คือท่านหมอ อ๋อ หรือ ท่านผู้นี้คือหมอเทวดาสุยตัวผอ อ๋อที่แท้ผู้อาวุโสสุยตัวผอ ขออภัยที่เสียมารยาท ท่านดูสภาพตัวเองสิ ยังเรียกข้าว่าผู้อาวุโสอีกเหรอ อุ้ยโทษทีไม่ทันได้มองหน้า เอ๊ะ เอ้าเดี๋ยว หยุดก่อน ทำไม สภาพขาเจ้าเช่นนี้ไม่ต้องมากพิธีหรอก รีบนั่งลงเถอะ นั่งเถอะนั่งเถอะแล้วคุณชายถังหายดีแล้วเหรอ หายดีมากๆแล้ว งั้นรบกวนแม่นางสุยช่วยดูอาการของผู้โจยด้วย ไม่ต้องห่วง ขอเพียงขายังอยู่ข้าก็ต่อให้ได้ ขอบคุณผู้อาวุโสสุยมาก จริงสิ ประมุขเศร้า คุณชายถังล่วงหน้าไปโถงว่านhoaแล้ว งั้นพวกเราก็ไปที่โถงว่านหัวจะได้ไปรบกวนแม่นางสุยรักษา งั้นเชิญตามสบาย ไป หลิวเยียนข้าจะใช้แพรแดงส่งเจ้าขึ้นไปก่อน ไม่อย่างนั้น เราสองคนต้องตายอยู่ที่นี่ เจ้าคิดจริงๆหรือว่ามิตรภาพ7 ปีของเราเป็นสิ่งที่ข้าเสแสร้งสร้างมันขึ้นมาทุกวัน หากสิ่งที่ถังพี่ฉือพูดเป็นเรื่องจริง แล้วสิ่งที่ข้าทำลงไปจะมีความหมายอะไร นายท่าน นายท่าน ข้ากลั่นเข็มกู่พันพิษทุกวัน จะมีความหมายอะไร นายท่าน ท่านพูดอะไร ท่านเป็นอะไรไป ในระหว่างที่พวกท่านไปตามหาผู้อาวุโสสุยตัวผอน่ะเราสืบพบว่าผู้อยู่เบื้องหลังของร้านกระแสลมก็คือ คนชื่อกุยหมู่ตานหมายความว่าอย่างไงรู้จักเขาเหรอ เคยพบเขาครั้งหนึ่งที่เมืองซานฉินท่านมีนามว่าอะไร กุยหมู่ตาน ตอนข้าอยู่ที่หอโบตันจะสังหารหวีชี่เฟิงมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวและพาหวีชี่เฟิงหนีไป ทำตามอำเภอใจเกือบจะทำให้เสียเรื่อง เสียงของเขาเหมือนกุยหมู่ตานทุกประการ รูปร่างของเขาไม่เหมือนคนจริง บางทีอาจเป็นหุ่นเชิดชื่อวินตามล่าฟางผิงใจไปถึงหอไร้แลกเปลี่ยน ก็พบหุ่นเชิดตัวหนึ่งออกคำสั่งกับเฉียวอี้เฉียนคุณ สิทธิ์ร้านกระแสลมที่ถูกจับได้บอกว่า มักจะเห็นหลิวเยียนพูดคุยกับคนร้องนิ้วคนหนึ่ง ได้ยินว่าหลิวเยียนเรียกคนผู้นั้นว่าหัวหน้าคณะ คุณร้องงิ้วเหรอ พ่อบุญธรรมหลิวเยียนแปลกไปมาก หลังกลับจากเขากระจกทิพย์สีหน้าของเขา ดูไม่ชอบมาพากล ตกใจไหม ไม่นี่ ไม่สนุกเลย หลิวเยียนกำลังจะไปแล้ว จู่ๆทำไมเขาถึงรีบไป เขาอยากหนีการจับตามองของข้า ทำไมต้องหนีการจับตามองของท่านด้วย เขาวางแผนอะไรอยู่ ทุกครั้งที่เขาพบกับทางลี่ชื้อก็จะยิ่งแปลกมากขึ้น เห็นทีว่า แผนข้าต้องเร็วกว่ากำหนดแล้ว ฟังผิงใจสิ่งที่ฟังผิงใจต้องการข้าสร้างเสร็จแล้ว
ประมุขเซาเหยียนผิงสมาคมกระบี่จงหยวน ผู้ทรงเกียรติถังลี่ฉือรับราชองค์การ ทั้งลี่ฉือ เศร้า รับราชองค์การ รับราชองค์การ ด้วยบัญชาสวรรค์ทรงมีราชองค์การพระธิดาฮ่องเต้องค์หญิงหลางหยาด้วยภัยจราจนทำให้ต้องเล่ร่อน โชคดีสวรรค์คุ้มครองได้เหล่าจอมยุทธสมาคมกระบี่ช่วยเหลือทำให้ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้า ประมุขสมาคมกระบี่เศร้าเหยียนผิง สั่งสอนองค์หญิงอย่างเหน็ดเหนื่อย พระราชทานทองคำ500 ตำลึงไข่มุก1 หยีบ เข้าเฝ้าไม่ต้องถวายความเคารพพกกระบี่เข้าท้องพระโรงได้ แต่งตั้งเป็นพระอาจารย์องค์หญิงถังลี่ฉือ แห่งว่านเชี่ยวใจช่วยเหลือองค์หญิง แต่งตั้งเป็นเฟิ่งอี้หลาง ขอพระทัยพระเมตตา ประมุขเศร้าทุกท่านลุกขึ้นเถอะ ประมุขเศร้า ขอรับ ครั้งนี้ฝ่าบาทพบพระธิดาแล้วทรงเกษมสำราญยิ่ง การพระราชทานรางวัลเป็นกรณีพิเศษ ท่านก็รู้ตามข้อตกลง ราชสำนักและยุทธภพไม่ก้าวก่ายกัน ดังนั้นหลังจากนี้เรื่องยุทธภพให้ยุทธภพจัดการ แต่ท่านวางใจ ครั้งนี้ราชสำนักจะส่งกำลังมาช่วยให้มากขึ้น เพื่อทำลายล้างกระแสลม แต่ต้องพึ่งพาความสามารถของพวกท่านอยู่ดี ข้าเข้าใจแล้วขอรับ ทุกท่านฝ่าบาททรงเป็นห่วงองค์หญิง จึงให้ยอดฝีมืออันดับหนึ่งให้ราชสำนัก แม่ทัพอี้ฉือติดตามมาดูแล ทุกท่านเคยพบข้าแล้ว ข้ารับพระบัญชาให้คุ้มครององค์หญิง แม้อยู่ในสมาคมกระบี่ แต่จะทำตามคำสั่งองค์หญิงเพียงผู้เดียว เช่นนั้นไม่ได้หรอก ต้องฟังคำสั่งอาจารย์ และคุณชายถังด้วย อาจารย์ ข้ามีเรื่องจะคุยกับท่าน นี่เดี๋ยวมานี่ธรรมเนียมนะธรรมเนียม อุ๊ยตายจริงข้าเกือบลืมไปว่าตอนนี้เจ้าเป็นองค์หญิงแล้ว เป็นไงล่ะ อยากเปลี่ยนอาจารย์ที่เก่งกว่านี้ไหม ข้าจะเปลี่ยนอาจารย์ได้ยังไงล่ะ ดูเจ้าสิ อย่าเกรงนักสิเมื่อก่อนยังมีเสียงฮิฮะอยู่เลยข้าหลอกเจ้าอยู่ ดูไม่ออกเลยหรือไง อาจารย์พูดไม่ตลกเลยสักนิด เอ้ย จริงสิอาจารย์ ข้ากลับทูลฝ่าบาทแล้ว จะอยู่สมาคมกระบี่ในฐานะเจ้าสำนักซ่านเฟิง ช่วยงานอาจารย์ต่อไป ทำไมล่ะ บุญคุณที่ท่านเลี้ยงดูมา ข้าไม่เคยลืม สมาคมกระบี่กำลังต้องการคน ข้าจะจากไปได้ยังไง ดีมาก ข้าดีใจมากจริง ในที่สุดข้าก็ได้ช่วยงานท่านอาจารย์แล้ว มานี่สิ พ่อบุญธรรม เหตุใดไม่เห็นประมุขหวานอี้ล่ะ เขากระวังปี้ลั่วไปก่อนแล้ว ครั้งนี้ฝ่าบาททราบว่าวังปีลั่วมีความชอบในการช่วยเหลือองค์หญิง จึงแต่งตั้ง ให้เขาเป็นราชครูสำนักดาราศาสตร์ ให้เขารีบเข้าเฝ้าทันทีอาลี่จะรู้ไหม ครั้งนี้ข้าตั้งใจจะขี้เกียจสักหน่อย ประกาศราชองค์การทั้งหมดที่นี่เลย คงต้องรบกวนจะบอกเขาต่อแล้ว ได้ขอรับ อาลี่คนที่เจ้าให้ข้าช่วยสืบว่า ใช่องค์ชายราชวงศ์ก่อนหรือไม่ หากรู้จักพวกเขาก็อย่าพัวพันพวกเขาให้มากนัก ทราบแล้วขอรับ เจ้ารอบคอบอยู่แล้วข้าแค่เตือนเจ้าเท่านั้น ในเมื่อเจ้ารับทราบ พ่อบุญธรรมก็วางใจ ขอรับ คุณชายถัง ขอบคุณมาก หากไม่ใช่เพราะท่านเขียนจดหมายถึงพระบิดา ข้าก็คงไม่ถูกพบตัว จนได้เป็นองค์หญิง องค์หญิงกล่าวเกินไปแล้ว คุณชายถังไม่ต้องมากพิธี พูดตามตรง การตามหาเชื้อพระวงศ์กลับคืน เป็นหน้าที่ที่สมควรกระทำกระหม่อมรู้สึกยินดีกับท่านด้วยใจจริง ไม่ได้กินเกี๊ยวที่ท่านทำมานานแล้ว เดินทางมาเหนื่อยๆสีหน้าของท่านดูดีขึ้นมาก ท่านก็เช่นกัน อ้าวจริงสิ คุณชายถังล่ะ คุณชายถังไปส่งพระบิดาลงเขาแล้ว ไม่เจอกันนาน คิดถึงพวกท่านจะแย่ ข้าก็คิดถึงท่าน พี่ใหญ่ชื้อจอมยุทธเซิน
มาดูสิว่าใครมา โอ้โหถ้าสวมชุดนี้แล้วข้าไม่ชินเลยจริง อย่าว่าแต่ท่านเลยข้าเองก็ยังไม่ชินสักเท่าไหร่ ชุดนี้สวยจริงๆ ต่อไปต้องใส่แบบนี้ตลอดนะ จริงเหรอ งดงามมาก ขอบใจเสี่ยวซื้อ ๆ จริงสิจะไปวังหลวงฝ่าบาทไม่พระราชทาน รางวัลให้บ้างเหรอ ของท่านเอาไว้ก่อน อ้า ข้ามีของขวัญจะมอบให้พี่ใหญ่ซัน ข้าเลย หยกจือจริง นั่นอะไรอ่ะ อัญมณีบนปิ่นเจ็ดสมบัติ ข้ารู้ว่าพี่ใหญ่ซันตามหามันมาตลอดเผอิญได้ยินว่ามันถูกนำไปเก็บไว้ในวัง ดังนั้นจึงทูลขอพระบิดามา ขอบคุณ องค์หญิงมีน้ำใจแล้ว ไม่ต้องเกรงใจ พี่เซินโชคดีจริงๆ ของล้ำค่าเช่นนี้ ของล้ำค่าเช่นนี้คนอย่างท่านยังได้ครอบครองเลย และอย่างข้าเนี่ยสองมือว่างเปล่า คงไม่ดีกระมัง จะว่าไหม ท่านว่าไงเหรอ ข้าว่า องค์หญิงเดินทางมาไกล คงจะเหนื่อยมากแล้วยังมีอีกไหม ข้าน่ะนำแพรสวรรค์สีชาติมาฝาก กับกำไรร่วมใจอีกคู่ อย่าหาว่าข้าลำเอียงเชียวละ ข้าไม่ใช่องค์หญิงสักหน่อย เอาของเหล่านี้มาให้ทำไม แพรสวรรค์เป็นผ้าที่ทอโดยช่างหลวงในวัง หากปักดิ้นทองลงไปจะได้ชุดแต่งงานที่วิจิตรที่สุดในแผ่นดิน ส่วนกำไรร่วมใจนี่สามีภรรยาร่วมใส่เมื่ออยู่ใกล้กันก็จะสัมผัสถึงกันได้ ท่านเอาไปให้แม่นางไปนางต้องชอบแน่ สมกับเป็นพี่น้องแสนดีของข้า เอ๊ะ ลืมไปว่าเจ้าเป็นองค์หญิงแล้ว มีของขวัญให้แม่นางอาเสยเสี่ยวซื้อถังลี่ชือแล้วก็กู่ซีฐานอีกด้วย ขอบคุณองค์หญิง กู่ซีฐานล่ะ เจ้าทำอะไรอยู่อะทำไมถึงไม่เข้าไป สิทธิพี่ เหตุใดข้ารู้สึกว่าครั้งนี้น้องจงกลับมาดูไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย นั้นได้เป็นองค์หญิงแล้ว เจ้าไม่ดีใจหรอกเหรอ เปล่านะ ข้าดีใจอยู่แล้วอ่ะ ก่อนเข้าร่วมสมาคมกระบี่นางลำบากไม่น้อย ยามนี้ไม่เพียงได้พบผู้ให้กำเนิด ยังได้เป็นองค์หญิงที่รักและโปรดปราน คนที่มุ่งมั่นเข้มแข็งเช่นนาง ในที่สุดก็ผ่านพ้นความยากลำบาก ข้าจะไม่ดีใจแทนนางได้อย่างไร เพียงแต่ นางห่างจากข้าออกไปทุกทีแล้ว ตอนที่ 28 ข้ายังมีของขวัญให้อาเสยเสี่ยวซื้อคุณชายถังและกู่ซีฐานอีก ที่ ด้วย จอกถังส่งพระบิดาเสร็จ คงกลับไปพักผ่อนฉะนั้นองค์หญิงให้ข้าเก็บรักษาไว้ก่อนไหม อย่าเรียกข้าว่าองค์หญิงเลย ถึงถูกแต่งตั้งเป็นองค์หญิง แต่ข้าเติบโตมาในสมาคมกระบี่ มีเพียงตอนอยู่กับทุกคนถึงจะสบายใจที่สุด ที่นี่ถึงจะเป็นบ้านข้า ข้าก็เหมือนกัน จนกระทั่งคุณชายถังรับข้าไว้ และได้รู้จักทุกคน ข้าถึงมีความรู้สึกของคำว่าบ้าน เอาคืนมานะ จะวิ่งตามข้าทำไม อย่าเสียหลิงใช้ต้มน้ำแกง ไม่ได้เอาไว้เลี้ยงกูนะ ให้ข้าไปเลี้ยงกูก่อนสิ คืนเข้ามาสิ อย่าตามมานะ อยกได้เจ้าก็ไปเก็บเองสิ กลับมานี่ เลิกตามข้าได้แล้ว เอาละเลิกพูดได้แล้ว พวกเราทุกคนรวมทั้งที่จอกถังตราบใดที่ยังอยู่ด้วยกัน ที่นี่ก็จะเป็นบ้านของเราตลอดไป คนที่มุ่งมั่นเข้มแข็งเช่นนาง ในที่สุดก็ผ่านพ้นความยากลำบาก ข้าจะไม่ดีใจแทนนางได้อย่างไร เพียงแต่ นางห่างจากข้าออกไปทุกทีแล้วอ๋ออุ้ยเจ็บนะสิทธิพี่ เจ็บ ทุก ก็ ครั้ง ถู ท่าน กแล้วอะยอดบุรุษกล้าดูแคลนตัวเอง ชีวิตเจ้าก็จะเป็นเช่นนี้ ข้าเปล่านะ ข้าแค่ พูดให้มันดีๆหน่อย ทำตัวอิดออดเช่นนี้อยู่ได้ท่าทางของเจ้านี่แหละ จะทำให้เจ้าดูต่ำต้อยเจ้าดูพวกเขาสิ นอกจากถังลี่ชือ ใครบ้างที่ภูมิหลังร่ำรวย พวกเขาทำตัวแบบเจ้าไหมใช่ ตอนนี้นางเป็นองค์หญิง แต่ว่านางก็ยังเป็นจอมยุทธหญิงจง กระบี่เจ้าก็ฝึกยังไม่ดี ยังจะกล้าคิดเรื่องนี้อีกเหรอ ยิ่งไปกว่านั้น หากนางตีตัวห่างเจ้าเพราะเรื่องนี้ งั้นคนเช่นนี้ เจ้าจะเสียเวลาไขว่คว้าทำไม
จริงด้วย ขอบคุณสิทธิพี่ ดีมาก ไปเถอะ เอ๊ะสิทธิพี่ ท่านพูดเข้าใจแจ่มแจ้งขนาดนี้ เหตุใดไม่เห็นพาพี่สะพ้ยกลับมาบ้างเลย กูซีฐานเจ้าเด็กนี่ น้องจง ไม่ใช่แค่คุยนะอาเสยทำอาหารอร่อยจริงๆอะใครอิ่มจะตายอยู่แล้ว ข้าก็ยังไม่เห็นตายเลยนี่ เจ้าอยู่กับจิ้งจอกถังนานเข้า เริ่มหัดพูดแย่ๆแล้วนะจิ้งจอกน้อยไม่อยู่เหรอ ไปส่งพระบิดายังไม่กลับมาเลย คงแอบไปปลีกวิเวกอีกแล้วพวกอาวุโสข้าไม่ได้ว่านะ อย่าคิดว่าข้าเคยเลื่อมใสท่าน แล้วจู่ๆก็โผล่มาแบบนี้ได้นะ แบบนี้ อย่า มั มาน เล่นลูกไม้นี้นะ ข้าเป็นผู้อาวุโสกำลังหัวเสียอยู่นะ อุตส่าห์ไปถึงเขากระจกทิพย์แต่ดันไม่อยู่สักคนอารมณ์เสีย แม้แต่ยายเท่าก็หายไปด้วย ว่าใครเป็นยายเท่า ใครรับก็คนนั้นแหละ เจ้า เอ๊ะไม่ขนาดนั้น เสียฟูล่ะ เสี่ยวฝูอยู่นี่ เสียฟูตัวแค่นี้เองเหรอข้าอยากเห็นนักว่าเป็นสมบัติล้ำค่าอะไรอ่ะ จ๊ะเอ๋ ไก่นี่นะ เสียฟูเด็กดีของข้า น่ารักไหม ท่านเดี๋ยวก่อน เสียฟูเป็นไก่ตัวหนึ่งเหรอเนี่ย ไก่อะไรนั่นคือเสี่ยวฝู ตั้งหาก เสียฟูก็คือไก่นี่ไม่ใช่เหรอ เสียฟูไม่ใช่ไก่เสียฟูคือเสียฟู เอ๊ะพี่เซินนี่มัน เสวียฟูไม่ใช่ไก่เสวียฟูคือเสวียฟู เห็นไหม โอ้โหโอ้โหแปลกใหม่ แปลกใหม่จริงๆท่านทั้งสอง เห็นไหมเขาว่านะ มีแต่เจ้าที่ตาบอด มองไม่เห็นว่าเสวียฟูงดงามเพียงใด ตั้งแต่แรกเห็นนาง ก็รู้สึกว่านางงดงามเหนือบรรยาย ดูสีขน อุ้งเท้าเล็กๆนี่สิ มีหนึ่งเดียวในใต้ล่านี่เลยเจ้ารู้ไหม สวยตัวผอข้าบอกไว้ก่อนนะข้าฝากให้เจ้าเลี้ยงชั่วคราวเท่านั้นข้าจะกลับมาดูมันได้ทุกเมื่อ มือเจ้าสกปรกห้ามแต่ต้องมัน ขอแตะหน่อยสิ โถ่ ขอแตะหน่อย อย่าห้ามแตะ น่ารัก น่ารักน่าชัง มีแต่ข้าที่มองไม่เห็น น่ารัก ขาดเพียงขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น ก็จะสามารถย้อนเวลา ฝืนชะตาฟ้าได้สำเร็จ ท่านคงไม่ปฏิเสธที่จะช่วยข้านะ เสด็จพี่ ท่านเป็นอดีตรัชทายาท ช่วงอีเฉวยอินหยางปั่นป่วนพอเสด็จพ่อข้าหลงเชื่อคนชั่วข้าเป็นถึงรัชทายาทแต่ไม่สามารถห้ามเสด็จพ่อได้ทำได้เพียงมองดูผู้คนอยู่ในความทุกข์ยาก องค์รัชทายาททำกบฏตีได้หลายเมืองฝ่าบาทยังไม่ได้สติ เวลาเช่นนี้ท่านจะไปบำเพ็ญที่หอฟ้าวิสุทธิ์อีกหรือ ชีวิตคนนับแสนแต่ข้าช่วยพวกเขาไม่ได้เลยข้าเลยเข้าหอฟ้าพิสุทธิ์เพื่อบำเพ็ญตัวข้าคือผู้มีชีวิตอยู่ในใต้ล่าที่สมควรตายที่สุดหากข้าไม่ตายผู้อื่นยิ่งไม่ควรตายหากข้าอภัยให้ผู้อื่นไม่ได้ก็ยิ่งอภัยให้ตัวเองไม่ได้ เช่นนั้นเราต้องทำสัญญากัน เราต่างเก็บความลับซึ่งกันและกันท่านไม่บอกความลับของข้าให้ใครข้าก็จะไม่บอกตัวตนของท่านให้ใครรู้ ผิดก็คือผิดจะหายไปเพื่อจะปิดบังความจริงให้ความเจ็บปวดนี้หายไปได้ยังไง
จะบอกให้นะว่านกขุนทองตัวนี้พิเศษนะเมื่อครู่มันยังพูดว่าข้าฉลาดขึ้นยากจริงเลยเนี่ยเฮ้ยจะด่าข้าได้ยังไงเหรอใช่ มีอะไรกัน แน่เลย เอ๊ะจำชื่อสิพี่หญิง นกนี่มีอะไรวิเศษกัน นกขุนทองตัวนี้น่ะไม่ธรรมดามันไม่เพียงพูดภาษาคนได้อีกทั้งเมื่อเห็นผู้คนยังบอกลักษณะพิเศษของคนนั้นได้ด้วย ลักษณะพิเศษงั้นเหรอ ใช่อ้องหญิงเห็นไหมล่ะ นกตัวนี้น่าสนใจจริง พิเศษมากเลย แล้วข้าล่ะฮะ มาซื้อเบอร์ โอ้โห เฮ้ยเจ้านกนี่ เรื่องผิดปกติย่อมมีปีศาจอยู่เบื้องหลัง อาการบาดเจ็บที่ขาอาจารย์หายดีแล้ว เรื่องนี้ต้องขอบคุณคุณชายถังเป็นอย่างยิ่ง เป็นฝีมือผู้อาวุโสสุยตัวผอที่มีวิชาแพทย์ล้ำเลิศไม่เกี่ยวข้องกับข้า โพโจรู้สึกได้ว่า คุณชายถังมีเรื่องในใจ รัชทายาท สมาคมกระบี่พักนี้มีนกที่ชอบส่อเสียดเช่นนี้อยู่ ท่านผูจูไม่ค่อยได้ออกไปไหน ไม่ทราบเรื่องก็ไม่เป็นไร คุณชายถังมาหาข้าแต่เช้ามืด เพื่อมาดูนกเอี้ยงออกจากรังเหรอ นกเอี้ยงเป็นนกที่เคลื่อนไหวตามกฎเกณฑ์ ออกจากรังยามเช้ากลับบ้านพลบค่ำท่านอยู่หอฟ้าวิสุทธ์มาหลายปี ได้ข่าวคราวจากคนในครอบครัวบ้างหรือไม่ ผู้บำเพ็ญเพียรตัดสัมพันธ์ทางสายเลือดดังบุปผาที่หลุดจากกิ่งล่องลอยตามสายลมไม่ถามถึงที่มา แต่หากว่าญาติสนิทของท่านต้องการมาพบกับท่านแล้ว ในเมื่อจากกันแล้ว มาพบก็เป็นความว่างเปล่า เหตุใดคุณชายถังจึงถามเรื่องเหล่านี้ ก็แค่เห็นฝูงนกออกจากรังเกิดสะท้อนใจขึ้นมา อดีตของข้าขาดลงตั้งแต่เข้าหอฟ้าวิสุทธ์อดีตของคุณชายยังกักขังอยู่ในหอโจตี้แห่งนั้น ท่านจะสั่งสอนข้าอีกแล้วเหรอ สงครามที่หอโบตันข้าได้ยินจากปากประมุกเศร้าและประมุกเฉิงแล้ว ก่อนหน้านี้ข้าเข้าใจ คุณชายถังผิดจริงๆ ความยึดมั่นของคุณชายถังจะทำร้ายตัวเองได้ผู้จูหวังว่าคุณชายถังจะละทิ้งอดีต นี่อาจารย์กำลังเป็นห่วงข้าเหรอ บางทีข้าอาจต้องการความยึดมั่นนี้ ถึงจะไม่ต้องกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน อาการบาดเจ็บของข้าหายดีแล้ว วันนี้กำลังจะลงเขานำเหล่าศิษย์สมาคมกระบี่หาเบาะแสที่ตั้งใหม่ของร้านกระแสลมเพื่อกำจัดโดยเร็ว เช่นนั้นขออวยพรให้ท่าน อยู่บนเส้นทางบำเพ็ญไม่หันหลังกลับไปมอง คุณชายถัง ไม่มีอะไร เชิญอาจารย์ลงเขาเถอะ น้องซีจิน ขอเชิญเสด็จพี่มาพบที่ 13 หอเสื่อมโทรมเพื่อหารือแผนการฟื้นฟูแผ่นดินให้เวลา3 วัน หากเสด็จพี่ไม่มาทำกำหนด น้องจะประกาศตัวตนอันสูงศักดิ์ของเสด็จพี่ให้ใต้ล่าได้รู้ 13 หอยินดีร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเสด็จพี่ซีจินน้อมคารวะ
ไม่เพียงแต่จะประกาศตัวตนในอดีตของท่านผู่จู ยังจะดึงท่านผู่จูมาพัวพันกับ13 หออีกเฮ้ยประมุขฟางเอ๋ยประมุขฟางช่างไม่รู้จักอยู่ให้เป็นสุขฟื้นฟูแผ่นดินนี่ท่านคิดจะดึงท่านผู่จูให้ร่วมก่อกบฏหรือนี่ข้าถังลี่ฉือมาเยี่ยมคารวะประมุข13 หอเสื่อมโทรมฟางผิงใจคุณชายถัง หากข้าจะไม่ผิดแล้วก็จดหมายนี้ ต้องมอบให้ท่านผู่จูไม่ใช่เหรอ ท่านอาจารย์ผู่จูเขาไม่ต้องการพบท่าน งั้นก็ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย คุณชายถังปฏิเสธข้าดุจรองเท้าขาด แต่กลับเอาใจใส่เสด็จพี่ของข้าอดีตองค์รัชทายาทไฉจงซิ่นซึ่งก็คือท่านผู่จูผู้สูงส่งแห่งหอฟ้าวิสุทธ์ในตอนนี้ท่านช่างเอาใจใส่ถึงกับบุกเดี่ยวเข้า13 หอเพื่อเขาทำเช่นนี้ข้าคงต้องอิจฉาแล้วกระมัง ครั้งแรกที่ข้าบุกหอข้าได้บอกประมุขฟางไปแล้ว ยึดมั่นจนเกินไปมักไม่ใช่เรื่องดี หรือว่าการเป็นเหมือนท่านผู่จูปล่อยวางทุกสิ่งถึงจะเป็นเรื่องดีเหรอท่านคิดจริงหรือว่าเขาปล่อยวางทุกสิ่งและทิ้งทุกอย่างได้ผิดเขาไม่มีหน้าเผชิญอดีตที่ยับเยินต่างหากเขากำลังลบหากไฉจงซิ่นบริสุทธิ์ใจจริงๆเหตุใดไม่กล้ามาพบข้าเล่าตอนนั้นเขาปล่อยทัพกบฏเข้าเมืองโยนภาระแผ่นดินให้ข้าที่ยังเยาว์ตัวเองกับสะบัดมือจากไปโชคดีที่ข้าเชื่อคำแนะนำของขุนนางเก่านำทรัพย์สมบัติในคลังหลวงออกมาทางลับก่อตั้ง13 หอเพื่อเลี้ยงดูหน่วยเดนใต้บัดนี้ในที่สุดข้าก็พบผลทางที่จะยืนใต้แสงอาทิตย์ยังเปิดเผยแผ่นดินนี้เดิมทีก็เป็นของคุกเข่าลงเศษเดนราชวงศ์เก่าท่านไม่ดูบ้างแล้วว่ากำลังพูดกับใครบอกมาผู้บงการเบื้องหลังคือใครท่านรู้แต่แรกว่าข้ามีวิชาคัมภีร์คืนชีพหลิวเย็นไม่มีทางบอกเรื่องนี้กับเจ้าผู้ที่บอกเจ้าต้องเป็นผู้อื่นแน่คนผู้นั้นเป็นใครใช่กุ๋ยหมู่ตาลหรือไม่เอาอย่างนี้ท่านสอนคัมภีร์คืนชีพให้ข้าถึงจะบอกที่อยู่ของเขาให้คุณชายถังฉลาดซะจริงสิ่งนี้คือมายาพลิกผันเฉียวอี้เฉียนคุณเป็นผู้สร้างมันเป็นอาวุธเทพที่หวนคืนเวลาย้อนกลับไปอดีตได้ภายในมีพลังสิ่งนี้ต้องใช้คัมภีร์ฟื้นคืนชีพมากระตุ้นเดิมทีข้าให้ใช้จงซุ่นมาที่13 หอเพื่อเกลี้ยกล่อมท่านช่วยข้าเปิดใช้งานมันไม่นึกว่าท่านจะมาเองทำให้ข้าดีใจจนเกินคาดถังลี่ฉือบัดนี้ข้าขอสั่งท่านให้ใช้พลังคัมภีร์ฟื้นคืนชีพมากระตุ้นมายาพลิกผันช่วยข้าเปลี่ยนประวัติศาสตร์หาไม่ลูกน้องข้าจะประกาศตัวตนว่าท่านผู่จูคืออดีตรัชทายาทให้ใต้ล่ารับรู้ท่านคิดดูนะหากฮ่องเต้องค์ปัจจุบันทรงทราบเรื่องจะแซงทำเป็นไม่รู้ร่วมมือกับสมาคมกระบี่จงหยวนต่อต้านรั้นกระแสลมต่อไปหรือเขาจะคิดว่าเศษเดนราชวงศ์เก่าใช้จงซุ่นและข้าปัญหาไหนจัดการยากกว่ากันงั้นท่านก็ต้องตายเท่านั้นข้าไปมันก็ไร้ประโยชน์ช้าก่อนเสียจินข้าจะตามเจ้าเข้าไป
ไม่เข้าหอฟ้าวิสุทธ์สู้เคียงบ่าเคียงไหลกับเจ้าและเสด็จพ่อ ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องการเหรอ นี่สิถึงเป็นเสด็จพี่ของข้า อาจารย์ผู่จู นี่เป็นกรรมของผู่จูเอง เป็นบาปของสกุลไฉหากมายาพลิกผันเป็นจริงข้าก็จะมีโอกาสเขียนประวัติศาสตร์ใหม่แบกความรับผิดชอบในวันที่เกิดความวุ่นวายนั้น ให้ราษฎรพ้นจากภัยสงครามมาดูว่าการตัดสินใจเช่นนี้จุดจบจะเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ จริงสิ จะเปลี่ยนแปลงจุดจบได้เหรอข้าเข้าใจแล้ว ท่านผู่จู เวรกรรมของท่าน ก็ให้ท่านจัดการเองเถอะข้าจะเปิดใช้งานอาวุธนี้ให้ส่งท่านกลับไปยังอดีตข้าตั้งเวลาไว้แล้ว เป็นปีที่เกิดสงครามยอดเขาเทียนตู มายาพลิกผันเป็นของจริง องค์ราชทายาทองค์ราชทายาทพระองค์จะเข้าหอฟ้าวิสุทธิ์เวลานี้ไม่ได้ทำกบฏตีได้หลายเมืองฝ่าบาทยังไม่ได้สติท่านกุนซือก็ยังอยู่เขาเทียนตูหนทางยาวไกลกลับมาได้ยากพระองค์คิดจะกลับเข้าหอฟ้าวิสุทธิ์แต่ศัตรูอยู่เบื้องหน้าหวังว่าจะทรงไตร่ตรองให้ดีขอวอนพระองค์โปรดบัญชาการปกป้องเมืองหลวงปราบโจรกบฏให้ราบคาบองค์ราชทายาทเสด็จพี่หลายปีนี้ข้าส่งหน่วยเดนภาย13 หอรวบรวมข่าวกรองทำความเข้าใจสาเหตุของสงครามสืบหาต้นสายปลายเหตุเรื่องราวที่ตั้งกำลังหลักของทัพกบฏที่ซ่อนเสบียงข้ารู้ทั้งหมดเรามีข้อได้เปรียบมากพอจะสู้ได้ขอเพียงเสด็จพี่อยู่ช่วยปกป้องวังหลวงตรึงกำลังศัตรูไว้ข้าจะโจมตียามค่ำคืนเข้าสู่ใจกลางพื้นที่ข้าศึกเผาเสบียงของพวกเขาต้องชนะศึกได้ในคราวเดียวแผนนี้จะยุติสงครามได้หรือไม่ลดความสูญเสียหลายปีนี้ข้าจำลองศึกอยู่ทุกวันไม่มีใครคุ้นเคยกับศึกนี้ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าข้าว่าจะชนะได้อย่างไรข้ารับรองว่าจะไม่รบยืดเยื้อไม่ให้ไฟสงครามลุกโชนลดความสูญเสียสั่งลงไปคัดฐานมือดี 5,000 นายให้องค์ชาย6อพยพชาวเมืองนอกกำแพงเปิดท้องพระคลังหลวงค่าใช้จ่ายการทหารปล่อยข่าวว่าฝ่าบาทฟื้นแล้วจัดระเบียบภายในกำจัดคนทรยศกบฏที่กลับใจมาสวามิภักดิ์ต่อกองทัพหลวงจะไม่เอาความหากดื้อรั้นหลงผิดจะต้องถูกลงโทษส่งสารด่วนไปยังกองทัพทั่วสารทิศให้มาช่วยเพื่อความสงบสุขน้อมรับบัญชาของราชทายาทท่านผู่จูเป็นผู้มีปัญญาในการบริหารจริงๆทว่าเหตุใดพวกท่านกลับไปอดีตแล้วยังเลือกที่จะหลีกเลี่ยงไม่พูดถึงปัญหานั้นกันนะประมุขเศร้าช่วงที่ราชวงศ์เก่าวุ่นวายอี้เชวยอินหยางเหตุใดไม่ช่วยเขาเป็นกุนซือไม่ใช่เหรอ
ปัญหานี้ข้าก็สงสัยมานานแล้ว ขันทีที่ถูกจับบอกว่า อี้เชื้ออินหยางเห็นมังกรศักดิ์สิทธิ์อยู่บนยอดเขาเทียนตู ฮะ ดังนั้นระหว่างที่อดีตฮ่องเต้หมดสติ จึงเลือกทำพิธีขอพรที่นั่น เขาเทียนตูน่ะห่างจากเมืองหลวงทัพกบฏทราบข่าวคิดว่าเป็นโอกาสดีที่จะสังหาร เรียกให้เหล่าชาวยุทธร่วมกันโจมตีอี้เชื้ออินหยางทำให้เขาไม่อาจปลีกตัวได้ทัพกบฏจึงใช้โอกาสนี้บุกยึดวังหลวง แต่ที่น่าแปลกก็คือหลังสงครามในที่เกิดเหตุกลับไม่พบร่องรอยการตั้งแท่นทำพิธีคนสนิทของอี้เชียอินหยางเปิดเผยว่าเขาแค่ยืนมองออกไปที่หน้าผาทุกวันแงนหน้ามองขอบฟ้าทั้งวันทั้งคืนไม่พบผู้ใดเข้าใกล้ชวนให้ตกใจยิ่งนักและบางคนก็บอกว่าอี้เชียอินหยางไม่ได้มองฟ้าแต่กำลังรอใครบางคนอยู่หรือกล่าวได้ว่ากำลังรอมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคยเห็นเรื่องนี้มีหลายความเห็นมากรอคนรายงานองค์ชาย6โจมตีสำเร็จยึดท่าเรือขนเสบียงทัพกบฏได้ทัพกบฏถอนจากวังหลวงเราชนะแล้วองค์ชาย6อยู่ไหนองค์ชาย6ยึดเรือกบฏได้เตรียมนำทัพใหญ่ขึ้นเหนือมุ่งสู่เขาเทียนตูเตรียมมาเจ้าจะไปช่วยอี้เชื้ออินหยางเจ้าจะบ้าไปแล้ว ท่านฟังข้าให้ดีข้าจำลองหลายครั้งแล้วการรบปกติเราไม่มีทางชนะเลยกบฏแค่ถอยชั่วคราวมีเพียงฉวยโอกาสนี้ยึดท่าเรือส่งกองเรือตรงไปเขาเทียนตูรับท่านกุนซือกลับถึงจะพลิกสถานการณ์ได้ความสามารถของท่านและข้าต่อให้กี่ครั้งก็แพ้ข้าจะบอกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปตามการจำลองของข้าคัมภีร์ฟื้นคืนชีพเก็บคืนทัพกบฏถูกปราบทัพชายแดนก่อจลาจลปราบทัพชายแดนทัพหลวงก็ทรยศอีกไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองสัญญาณเพลิงและกรองส่งถึงกันสงครามไม่จบสิ้นไม่ว่าพยายามแค่ไหนสุดท้ายก็ล่มสลายอยู่ดีผู้คนก็ต้องตายมากมายการจะดับมายาพลิกผันต้องใช้เวลา4 ชั่วยามเทียบกับเวลาที่เราอยู่นี้ก็คือ4 เดือน4 เดือนจากนี้ท่านกุนซือจะกลับเข้าวังแคว้นเราจะได้ฟื้นฟูเดิมทีอยากพาถังลี่เฉอมาด้วยให้เขาเห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของข้าแต่ตอนนี้คงสลบอยู่ใต้เขาหลีซานช่างน่าเสียดายจริงๆเป็นอย่างนี้นี่เองเสด็จพี่เวลานี้มีเพียงท่านกุนซือที่จะยับยั้งทั่วล่าทำให้สงบสุขได้ท่านกุนซืออยู่แผ่นดินก็อยู่ข้าจะไปรับแผ่นดินของท่านกลับมาเดี๋ยวนี้องครักษ์ตั้งแต่วันนี้ไปห้ามองค์รัชทายาทออกไปจากค่ายกองทัพเรืออี้เฉวยอินหยางไม่ได้มองฟ้าแต่กำลังรอใครบางคนอยู่หรือกล่าวได้ว่ากำลังรอมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคยเห็นการจะดับมายาพลิกผันต้องใช้เวลา4 ชั่วยามเทียบกับเวลาที่เราอยู่ก็คือ4 เดือนเวลามังกรศักดิ์สิทธิ์ไม่ถูกฟังผิงใจคำนวณผิดสิ่งที่เขาเรียกว่าเวลาในมายาพลิกผันนั้นแท้จริงแล้วกินเวลาเพียงครึ่งเดือนตอนนั้นข้ายังไม่ได้มาแคว้นเซินโจวดังนั้นที่อี้เฉวยอินหยางเห็นข้าในตอนนั้นข้ากำลังสู้กับมังกรศักดิ์สิทธิ์เตรียมหนีออกจากแดนเทียนเหรินหากข้าเข้าไปในมายาพลิกผันด้วยพลังฟื้นคืนชีพ10 ส่วนของข้าในตอนนั้นย่อมสังหารอี้เฉวยอินหยางได้แน่นอน
เหตุใดข้าถึงมาอยู่ในร่างอี้ช่วยอินหยางได้อี้เฉวยอินหยางวันนี้อย่าหวังว่าจะรอดไปได้ฟังโจฟังโจใครอยู่ในความคิดของข้าพลังสะเทือนฟ้าเจียงหนานเฟิงแมลงเม่าคลอนต้นไม้เหวยเปยอินกระบี่หงเพลิงหวีเซวียนชิงกล้วยไม้ไร้ร่องรอยจูเยียนกวางสดับสายลมฉินคุณอู่วิธีธรรมยุทธอาจารย์เทียนเสวียนแล้วก็ท่านสายฉิน74ฟางโจคิดจะใช้ทางยุทธภพมาจัดการข้าสำหรับพวกท่านแล้วเป็นภาระที่หนักหนาเกินไปศึกในวันนี้ไม่พ้นกำจัดมารปกป้องคุณธรรมใบกระพีชีพเพื่อธรรมะก็แค่ซาบซึ้งใจไปเองเท่านั้นรูปมารสวรรค์ชั้นที่6จัดการสายฉิน7เสียงทำลายมนุษย์ธรรมดาใหญ่กล้าลบหลู่ร่างเทวะแค่ฝ่ามือเดียวก็ส่งพวกเจ้าไปสู่ปรโลกได้ฟังโจหยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้ทั้งหลายข้าขอเป็นคนแรกที่ลงมือก่อนวิชาพลังแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้ากระบี่ไทอาเฮ้ยสายฉิน7เสียงวายุสยบอัคคีกายธรรมพิชิตมารยังไม่ตายไม่สิอี้เฉยอินหยางต่างหากที่ยังไม่ตายแต่บาดเจ็บสาหัสขนาดนี้
ไม่มีทางรักษาตัวเองได้เลยกุยหมู่ตาน ตราบใดที่เจ้ามีชีวิตอยู่ข้าก็ยังไม่แพ้ อาจารย์ผู่จู เพราะเหตุใด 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 ไม่เป็นไรนะ มันผิดพลาดที่ก้าวไหนกันแน่ ก้าวไหน ประมุขฟางตื่นจากฝันได้แล้ว ท่านเปลี่ยนอดีตที่กำหนดแล้วไม่ได้ เหมือนกับชื่อของมัน มายาพลิกผันมันเป็นแค่ความฝันในอดีตเท่านั้น ยึดติดกับความฝันมากเกินไปเป็นแค่ความว่างเปล่า อะไรคือการพลิกผันเวลา กุยหมูตัน เจ้าหลอกข้า ขอบคุณคุณชายถัง มายาพลิกผันท่านสูญเสียพลังไปมาก เรื่องในวันนี้ผู่จูจะจดจำไว้ ตัวข้าก็อยากหาคำตอบให้ตัวเองเช่นกัน ถังลี่เฉือไม่นึกว่าท่านจะเข้ามาในความฝันด้วย ท่านเป็นใครในนั้น ประมุขฟางสำหรับข้าแล้ว นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือกับดัก กับดัก ที่ไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อใด ไม่รู้ว่ากับดักอยู่ไหน รู้เพียงว่า มันคือกับดักที่ข้าเป็นเหยื่อตัวข้าชิงชังความรู้สึกเช่นนี้ จิ้งจอกถัง แอบไปไหนไม่บอกข้าอีกแล้วนะ ชื่อวิน เจ้าอยู่นี่มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ เขามีเรื่องไม่สบายใจ อย่ารบกวนเลย กุยหมูตัน เจ้าหลอกข้า กุยหมู่ตาน กุยหมู่ตานที่ข้าเห็นใต้ทะเล เป็นแผนสำรองที่อี้เฉวยอินหยางทิ้งไว้ ตราบใดที่เจ้ามีชีวิตอยู่ข้าก็ยังไม่แพ้ หรือว่าอี้เฉวยอินหยางยังไม่ตาย หรือเขากำลังใช้วิธีบางอย่างเพื่อต่อชีวิต วางแผนการฟื้นคืนชีพแล้วฆ่านะเขากระจกทิพย์ไม่สิ อาจจะก่อนหน้านั้นอีกเขาเหมือนดวงตาที่มองไม่เห็น เฝ้าดูข้าอยู่ คอยชี้นำข้ามาตลอดทำให้ข้าเชื่อว่าข้ากับเขาคล้ายกันมากทำไมกัน ในตอนนี้เขาได้กลายเป็นร่างเทวะที่เกือบสมบูรณ์แบบที่สร้างจากแดนเทียนเหรินแล้ว ก
นี้นี่เอง เขาต้องการร่างเทวะของข้า อ้าว ไม่เจอหน้ากันหลายวัน ท่านไปที่ไหนมาหรือ ไป13 หอเสื่อมโทรมจัดการปัญหาบางอย่าง โอ้ ประมุขเศร้า อี้เชวยอินหยาง เขายังไม่ตาย ฮะเจอยอดฝีมือทั้ง7บนยอดเขาเทียนตูจนเขาบาดเจ็บหนัก เป็นไปได้ยังไงว่าจะรอดชีวิต ประมุขเศร้าอย่าลืมว่า อี้เชวยอินหยางกับข้ามาจากรากฐานเดียวกัน เขาก็มีร่างกาย แบบเดียวกับข้าทุกอย่าง โอ้ย แย่ละสิ แต่ว่า แม้เขาจะไม่ตาย แต่ไม่อาจเรียกว่ามีชีวิต อย่างไรหรือ ฟื้นคืนชีพต้องอาศัยร่างกาย ตราบที่ยังไม่มีร่างกาย ก็ไม่ถือว่าฟื้นคืนชีพ มันหมายความว่ายังไง ความหมายก็คือข้ามีวิธีจัดการเอง ก็บอกวิธีจัดการมาเลยดีกว่าไหม ประมุขเศร้า ทุกสิ่งที่ท่านต้องการรู้ ภายหน้า ย่อมมีคนมาบอกท่านเอง คุณชายถัง ข้ารู้ว่าท่านมีความคิดเป็นของตัวเอง ตัวข้าจะไม่ซักถามมาก แต่ข้าหวังว่า อย่างน้อยจะมีสักวันที่ท่านปลดเปลื้องพันธนาการในใจท่านได้ เป็นถังลี่ฉือที่แท้จริงสักครั้ง ขอบคุณประมุขเศร้า คุณชายถัง นั่นรูปปั้นของผู้ใดกัน เจ้าฉลาดปานนี้เดาไม่ออกเลย ฟางโจววันนี้เจ้าต้องตายอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าตายคนเดียวลากกับทุกคนรอดมันก็คุ้มแล้ว ฝังโจ หากการตายของคนผู้หนึ่งแลกกับชีวิตทุกคนได้ คนผู้นั้นก็สมควรตายงั้นเหรอ อันนี้ทุกคนมีสิทธิ์มีชีวิตอยู่ ไม่ว่าเจ้าเป็นใคร เจ้าก็ไม่ควรยอมแพ้ ตอนนี้ดูเหมือนว่า ตอนนั้นฟางโจจะรู้แล้วว่าข้าคือกุญแจสำคัญของอี้เฉวยอินหยาง ตอนนั้นข้าไม่เข้าใจ ตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะถามแล้ว คุณชายถัง แกะหน้าหุ่นไม้ตัวนี้ทำไม เพราะว่า ในที่สุดเขาก็เข้าใจความคิดตอนนั้นของเขาแล้ว ขนมเข่งเหรอ พี่ใหญ่ชือโวยวายจะกิน บอกว่าถ้าไม่มีขนมเข่งก็ไม่ใช่ปีใหม่ ข้าก็เลยทำซะหน่อย เขาชอบเรียกร้องเอาโน่นเอานี่ อ้าวจริงสิ ข้าเตรียมให้ผู้อาวุโสสวยตัวผอด้วย เอาไปให้ตอนอุ่นๆดีกว่า คุณชายถัง ข้ารู้ว่าท่านมีความคิดเป็นของตัวเอง ตัวข้าจะไม่ซักถามมาก แต่ข้าหวังว่า อย่างน้อยจะมีสักวันที่ท่านปลดเปลื้องพันธนาการในใจท่านได้ เป็นถังลี่ฉือที่แท้จริงสักครั้ง ก่อนจะทำเรื่องนั้นก็ขอเป็นถังลี่ฉือที่แท้จริงสักวัน ใช้ชีวิตเพื่อตนเอง
ผู้อาวุโสเจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อาเสยเพิ่งทำขนมเค้กเสร็จเลยนำมาให้ท่าน เข้ามาคุยข้างในเถอะผู้อาวุโสลองชิมดูฝีมือเจ้าดีกว่าพ่อครัวในวังหลวงอีกนะ ถ้าผู้อาวุโสอยากทานอีกวันหน้าอาเสยจะเอามาให้ใหม่ ดีถ้าฉะนั้นเอามาอีกนะแม่เท่าผู้นี้จะให้รางวัลไม่ต้องผู้อาวุโสชอบก็พอแล้วเขาไม่เหมือนเสวียเซียนจืดที่กินฟรีหรอกนะ ยื่นมือมาข้าจะจับชีพจรให้อาเสยไม่ได้ป่วยไม่ได้บอกว่าเจ้าป่วยแค่จะสั่งยาบำรุงพลังบำรุงร่างกายเป็นเรื่องที่ดีอีกอย่างคนที่มีร่างกายเป็นยาข้าสนใจทีเดียวถือโอกาสให้ข้าได้ศึกษาไปในตัวมาแค่จับชีพจรเองอิดออดอยู่ได้ร่างกายเจ้าเนี่ยประหลาดจริงๆนะนี่มันอะไรผู้อาวุโสถ้าอย่างนั้นก็พอเถอะขออภัยข้าไม่ตั้งใจจะหมายความอย่างนั้นเพียงสงสัยเล็กน้อยว่าเจ้าอยู่รอดถึงตอนนี้ได้ยังไงฮะ